มื่อคืนโค้ดเอใส่กลอนหรือเปล่าเพราะว่าได้ข่าวเฝ้าแต่ละฝันมาหยอกพี่น้องเลยเสียงดังมาแต่ไกลเลยพี่น้องเลยโอ้โหโอ้โหแรงดีไม่มีหมดดังเลยท้อหล่อไม่หมดเลยเมื่อคืนน้องนอนใส่กลอนหรือเปล่าเพราะพี่ได้ข่าวว่าใครมาหาถ้าไม่มีแล้วพรุ่งนี้จะมาหวังใจไว้ว่ารถไฟคงไม่ชนกันเมื่อคืนน้องแตนเจอแฟนน่ารักนั่นมันต้องอย่างนั้นเพราะพี่ได้ข่าวว่าใครฝันเยาวชนจากปะโตนะครับนี่มาซ้อมอยู่พี่ก็ช่วยซ้อมให้คนที่พี่ใฝ่ฝันคนนั้นหรือคือแตนจ้าโอ้แม่ค้าขายขวดเขามาแล้วแข็งแรงเดี๋ยวให้เทียบกับนเรศวรเลยผ่านใช้ได้โยนี่นะครับบรรยากาศบริเวณสนามแข่งเรือขึ้นโขนชิงทองของที่นี่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรเห็นสะพานรถไฟเป็นเอกลักษณ์ของหลังสวนเลยดูสิครับว่าเอกลักษณ์เพียงไหนนะครับส่วนของซ้ายมือเนี่ยโดนผลของสงครามโลกที่โดนระเบิดสะพานเลยไม่เหมือนกันนะครับญี่ปุ่นก็ต้องมาสร้างชดใช้ในเรื่องของสงครามโลกครั้งที่2พายน้องๆจากปะโตอยู่โรงไหนกันบ้างอะลูกไอ้หนุ่มอยู่โรงไหนภูบดินทร์นี่ภูบดินทร์กับทั้งหมดเลยอ่ะสอนศรีโอ้โหสอนศรีนู่นน่ะรุ่นใหญ่ไม่ดูหน้ายังกับเด็กไม่มีแรงเลยอ่ะหยอกพี่น้องมาเห็นชัดๆเห็นเต็มเลยนะครับทีมหนุ่มหลังสวนแม่มาเห็นนาไม่ย่าใต้แก่ๆเลยหนุ่มหลังสวน10ขึ้นแล้วพี่ที่ตั้งชื่อคู่เปือนนั้นเรือพายนี่นะครับเวลามันลงแล้วมันก็เรียกว่าพอลงแล้วอยากลงอีกอ่ะปีนี้ปีนั้นปีไหนไม่ได้ลงแล้วมันนอกจากคือหมดแรงไม่ถึงหรือว่าสุขภาพไม่ดีเท่าไหร่นะครับถึงจะไม่ลงพายเรือกันเทศบาลอีกลำหนึ่งนะครับอันนี้พลังหนุ่มแท้นี่อันนู้นแก่ไปนี่คนหนุ่มต้องอยู่ลำนี้ลูกี้ผ่านโกงโอ้โหตัวเล็กๆกันเนอะลูกี้ลูกี้นะได้เห็นกันออกไปแล้วลำนู้นนะครับหนุ่มน้อยออก2 ลำของทีมเทศบาลนู่นหนุ่มน้อยของแปะนี่ยังรอฝีพายอยู่กันเลยวัดกันเลยเราถือว่าชดกว่าไอ้ย่าขาเว้ยเดี๋ยวเราโพสลำนี้นะเดี๋ยวได้นำลายเนี่ยวเป็นสายเบ็ดกันมั้งแล้วไปนู้นตบมือคู่นะตบมือลุกใจนะท้ายทวนมาเลยท้ายย่าหลงโลเด็กท้ายทวนมาเลยนั่นเราคู่กันเอาหมาว่าเทงว่าเกียงหมาว่าเกิดเกียงหมาว่าวะท้ายรับมาย้ายเรือเลยยาวเปรียบเด็กเอาควายนี้เอาแม่ไม่เลยอายุที่ตาควายนี้
ให้รู้ซาทีแล้วไม่ต้องออมมือไม่ต้องออมแรงเอาเต็มที่ไปเลยแข่งจริงไอ้ยะชักยาวเนี้ยเรายังไม่ได้วอร์มทีนะครับชักยาวๆก่อนถ้าเกิดออกเรือเดี๋ยวกล้ามเนื้อฉีกนะครับไปให้เห็นสวยงามเลยยาวๆไม่ต้องแคบกว่าแดงว่าเอาได้เห็นกันนะครับเดี๋ยวจะยุให้วัดกันต้องให้แปะอยู่ขึ้นดิตีแล้วอยู่วะโอ้ไปมาเลยฝีพายวิทย์น้ำเรือก่อนขนาดวิทย์น้ำเรือยังรอเลยคิดดู ยิ้มดันตีย่อได้เลยหยอกได้เลยนะครับใบใจนี่เวลามาดูเรือเขาซ้อมเรือนี่คุยนู่นบ้างนี่มั่งบ่าวนูโทรหาแควนนะแจ้งว่ากลับเย็นมาแจ้งว่าหนุ่มหลังสวนทีมนี้หนุ่มหลังสวนหนุ่มแต่ในคลองเนี่ยที่บ้านก็เรียกไอ้แก่ก็ไม่ถือไม่สานะครับกับผมเนี่ยพูดได้หมดอะตื่นซ่าไม่ได้ให้แล้วไม่ได้เลยนั่นเราเล่นตัวกันเรสวนลงแล้วเก่งนักก็ไปแต่สวนไม่มีใครก้าวแก่ไม่มีใครเทียบกันเท่าปีไหนดูจัดจ้านไปแต่สวนนเรศวรนเรศวรเคยสร้างชื่อเสียงมาจนเป็นที่รู้จักโด่งดังมาในสนามทั้งหลังสวนและก็สนามในที่ต่างๆมาจนรู้จักทีมนเรศวรนะครับโดยนายกวุฒิเนี่ยเป็นผู้ทำทีมนเรศวรขึ้นมานะครับชุดนั้นก็อายุอานามก็ค่อนข้างที่จะมากขึ้นนะครับก็เอาใหม่ๆเข้ามาเสริมนเรศวรยังคงชะกาจชะกันไม่น้องเบสนั่งนี่หวะพี่ไหมคนนี้ดูแล้วเป็นพระเอกได้เลยนะครับนเรศวรนี่นะนเรศวรยังไม่ได้ยืดเที่ยนะมารอดักครุบแล้วคนนมหลังส่วนนเรศวรก็ยังไม่ได้ยืดที่ไม่ได้วอร์มที่อย่าพึ่งกันนะ8-20แล้วมัน ว่าไปพี่น้องดูความสวยงามนี่3-2ฝีพายยังไม่ลงมานะครับอันนี้เป็นเรือซ้อมคุยอะไรรู้จักกันทั้งนั้นนะครับหลังสวนเนี่ยแกเลยนั่นนะไปรอเดี๋ยวถ้าวะโต๊ะคลื่นก็ลำนูอยู่แล้วข้าวแขนนะครับเพื่อนปุยแปลเป็นภาษากลางว่าเข้าใกล้ๆกันระวังลำนเรศวรมันจะตีเอาคลื่นพายไปไม่รอดนะขู่พี่น้องก็ขู่หนุ่มหลังสวนโอ้ฮิปเพื่อนเลยโอ้บีบเพื่อนเลยนะเนี่ย เป็นนักหนาโคตรโอ้ยเล่นบีบนเรศวรเลยเล่งบีบแล้วไปเล่งฮิปแล้วเล่งกายฮิปเอาอยู่เลยนั้นแหมนี่คือบรรยากาศของการซ้อมนะครับที่ไม่ต้องรีบที่เพิ่งไปมาเมื่อกี้เอาไว้หายหอบก่อนนะนเรศวรเพิ่งลงเดี๋ยวก็ต้องยืดไปก่อนนะวอร์มร่างกายก่อนว้ามีแรงวะเสียงว่าหนักก้อยชนะไก่ชนพี่น้องมีแรงวะเสียงว่า คือไก่ชนหลังสวนนี่มีชื่อมานานแล้วว่าเป็นไก่ชนที่ถ้ามาจากหลังสวนแล้ว
ชั้นเชิงการชนทั้งความสมบูรณ์อะไรต่างๆเนี่ยถือว่าสุดยอดนะครับ นอกจากเป็นเมืองเรือยาวแล้วไก่ชนนี่หลังสวนเป็นที่รู้จักกันทั่วเลยนะครับก็เราจังว่าเดียวยู่จังวะยู่กรงครอ ยู่กันไอ้ยะโอ้นเรศวรออกเรือพี่น้องโอ้แปลแล้วอ่ะเทียบ20เอาเรือซ้อมไปวัดกับเรือลำนู้นแพนเรศวรเห็นไหม20 แพ8 คนน่ะเห็นไหมว่าแล้วมาเทียบกับลำไหนไม่เทียบลำของเราได้ผลไงว่าไปนะครับ ชาวเรือเบื่อความสนุกสนานนะครับที่ลงมานี่ก็เพื่อประเพณีของหลังสวนนะครับแพ้ชนะเนี่ยเป็นเรื่องปกติแพ้ชนะไม่เกี่ยวเอาอย่างเดียวว่าได้ลงพายให้ได้ร่วมประเพณีอันใช้ได้นี่ เอาว่ายเรือนะครับก่อนจะลงเรือก็ก่อนจะขึ้นจากเรือก็ว่ายเรือก่อนจะลงไปพายก็ว่ายเรือนะเห็นไหมอย่าประมาทให้วังแต่คนบ่อผลัดน้ำติบ่อเพื่อนเก่งนะว่าไปเรื่อย ใช้ได้เลยป้านนานมันโอ้ระดับพระเอกนี่อยู่รอทั้งนั้นไอ้ย่ายิ้มหวานเฉียบเลยไอ้ย่านี่ถ่ายวิดีโอสุดรอไม่ได้เห็นคนข้างล่างเลยตายนู่นไม่ได้ อนุชิตชิมณีนะครับนี่โอ้สักเสือไว้สวยเลยนี่ หาได้เลยครับสาว หลายเที่ยวแล้ว ๆการจันพอแล้ว นี่มีการชะลอให้ผู้ที่นั่งรถไฟก็ได้ดูบรรยากาศคลองหลังสวนนั้นด้วยนะครับเนี่ยไม่ธรรมดา